นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับการ reaction ซีรีส์เรื่อง The Trainee ฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหมนะครับผม EP ที่ 4วันนี้บรรยากาศแปลกตาไปนิดนึงนะครับพี่แฮมอยู่เมืองนอกนะครับมาเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศอยู่แต่คิดว่าถ้าสมมุติว่าไม่เอากล้องแล้วก็มาอัด react เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวพี่แฮมจะผ่าตัดนะครับผมจะมีผ่าตัดแล้วก็ต้องแบบว่าพักฟื้นหลายวันอยู่ฉะนั้นอาจจะไม่ได้ว่าเดี๋ยวมันจะทำให้เป็นดินพอกหางหมูอาทิตย์นี้ไปก่ออาทิตย์หน้าคงไม่ดีแน่ๆเลยในช่วงเวลาที่จะป่วยอยู่ก็เลยคิดว่ารีบเอามาอัด reaction ดีกว่านะครับผมเราจะได้เหลือแค่ของอาทิตย์หน้าที่จะค้างคากันอยู่ในตอนที่พี่แพมผ่าตัดแล้วก็พักฟื้นนะฮะโอเคฉะนั้นเดี๋ยวมาอาทิตย์นี้กันต่อ EP ที่4นะครับผมเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยเราเริ่มเห็นแววแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่เจนเนี่ยมันจะมีความชอบน้องไรอันอยู่หน่อยๆนะครับผมรู้สึกว่าเขาทำดีกับไรอันเป็นพิเศษจังเลยแล้วเขาทำแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่าเดี๋ยวลองมาดูกันใน EP นี้แต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทาง GMTV ที่อนุญาตให้ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ The Trainee ครับผมฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหม EP ที่4ครับไปเลยเชี่ยผมนัดคุณมาขึ้นรถที่ออฟฟิศกี่โมงถึงตอนที่พี่ออกไปแล้ว10 นาที จะกี่นาทีก็สาย10 นาทีก็คือสาย เดี๋ยวพวกพี่รอตรงนี้นะครับอย่าเดินไปไหนมาไหนน้องของพี่เสร็จแล้วกลับได้เลยใช่ปะเป็นเอสตาคุณป้าใช่ไหมคะน่าจะตกลงว่า ของพี่เสร็จแล้วค่ะ กลับบ้านได้เลยค่ะเสร็จช็อตนี้แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายซ่อมธีมเมื่อเช้ากันนะครับมีหนุ่มออฟฟิศกับเอ็กซ์ตร้าป้าเห็นป้าเขากลับไปสักพักแล้วนะครับ คุณปล่อยเอ็กซ์ตร้ากลับบ้านเหรอเปล่าครับแล้วใครปล่อยเอ็กซ์ตร้ากลับบ้านวะพี่เจนเดือดร้อนอะไรไหมเรื่องวันเนี้ยไม่หรอกก็แค่โดนด่าหนูว่าเป็นผู้ใหญ่เราจะไม่โดนด่าซะอีกไม่เกี่ยวว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่หรอกถ้าวันหนึ่งผมทำผิดกับคุณผมก็ต้องขอโทษคุณเหมือนกันพายจะไปขอโทษพี่เจนปะฉันรู้สึกผิดแทนพวกแกเลยว่ะน้องอิงการพิมพ์ฉันชอบชื่อมากโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเป็นอะไรลูกปวดไหล่เหรอ ไป
ปวดไปทั้งตัวเลยอะพ่อ ไปออกกองหรือไปออกรบอะ ไงมานี่มา พ่อดูหน่อย มาปวดไหนนี่เหรอ มาดูพ่อดูหน่อยเอาไปเอาไปพ่อดูหน่อยสิมันต้องอันนี้ อุ๊ย อืม แบบโบราณดั้งเดิม อืม โหพ่อ บอกให้เลิกใช้ได้ไงยาเหลืองเนี่ย แล้วมันหายปวดหรือเปล่าล่ะ เอาไปด้วย ไม่ได้ เอาไปทาที่ออฟฟิศไม่ได้ มันเหม็นกับพี่ในทีมว่า ถ้ายาแก้ปวดที่ไหนมันหอมวะ ฮะไปทำงานได้แล้วไปเอาไปเยอะ ไฟล์สำรอง EP ที่4 Backup Files จะยื่นลาออก ใช้บริ แล้ว การเฮาส์มาก็ตั้งหลายที่ แต่ไม่เคยเจอเรื่องผิดพลาดอะไรที่มันงี่เง่าขนาดนี้มาก่อนเลย ผมไม่มีอะไรจะแก้ตัวครับ ผิดพลาดทางการสื่อสาร ซึ่งผมเป็นคนรับผิดชอบ ผมขอโทษจริงๆนะครับ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ขอโทษนะพี่ ขอโทษครับ เจอไหมฟุตเทจที่พี่ใบหมอนให้หา เธอจะเลือกเขาก็ได้นะ แต่ถ้าวันไหนที่เธอผิดหวังแล้วก็เสียใจขึ้นมา หันกลับมา เราจะซัพพอร์ตเธออยู่ตรงนี้เอง Extra Coffee อบอุ่น นุ่มนวลเหมือนกาแฟแก้วโปรด แล้วใครปล่อยเอ็กซ์ต้ากลับบ้านวะ เลยคำว่า extra ด้วยนะ มีใครจากห้องตัดเอาฮาร์ดดิสก์มาให้ผมบ้างไหม พวกมึง สวัสดีครับพี่เจนพี่ กูต้องเคลียร์บินให้ป้าบัญชีอะช่องนี้ทำอะไรอะ หักภาษี 3% ไง เขียนราคาเต็มไปก่อน แนบบินไปด้วยนะ โอเค แล้วถ้ามีใครเอามาให้ เฮ้ย แล้วช่องรวมอะช่องรวมคือเราคิดเองหรือว่าป้าบัญชีคิดให้อะ บวกเอง บวกเอง โอเค ไอ้วะ ถ้าห้องตัดเอามา เฮ้ย ให้ แล้วถ้าเกิดเป็นตัวเนี้ยที่เป็น กูไม่เอาแล้ว กูไม่คุยแล้ว นั่ง ถามตรงนี้ให้มันจบๆ จะได้ไม่ต้องเข้าๆออก จริงๆถามจบแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กูรำคาญ ๆ ไอฮาร์ดดิสก์ที่ว่าเนี่ยมันมีเลข 2 อยู่มุมขวาบน ผมฝากดูหน่อยนะ ถ้ามีคนเอามาฝากไว้อะมันมีฟุตที่ผมต้องใช้ กินยา 550 บาทแล้วนี้ลบ 5%หรือ35วะแม่ง ระวังหน่อย เอ้า แล้วนั่นอะไรอ่ะ เคลียร์บินใช่ไหม ส่งเลยไหม ยังไม่ครบเลยอะครับ แต่เดี๋ยวครบแล้วผมเอาไปไว้ให้ที่ห้องครับ เที่ยงถึงบ่าย 1ไม่รับ เกินบ่าย 3มาใหม่พรุ่งนี้ โอเค โอเคครับถึงไหนแล้ววะ4,3,500รวม2.50 ทำไมหนูไม่เข้าตาราง กิน ห ไป รือจ ฟู ด หรือ วะ ยัง
ยังใช่ไหม แก้ปัญหาแบบเด็กไม่มีวัน ทำไมตัวเอง ไม่ ไม่ มี เชื่อ ฟัง เขา ไอเดีย อะ แล้ว แล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็นอนไออีก อืม ตัวเอง มันเป็นเม็ดฟูมันต้องกินกับน้ำไปกินน้ำเดี๋ยวนี้ เฮ้ยสามีเดี๋ยวเขาต้องมาทานดีในห้องสัตว์ด้วยเนี่ย แค่ไปกินน้ำเนี่ยค่ะดีมันจะพังได้ยังไง ไป เอาถ่ายให้กันอะ ขายทำไม ไปชงกินใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้โหบะหมี่ กินใหม่เดี๋ยวนี้ ไปเร็วไปกับเขา บะหมี่ ไปกินน้ หัวร่วงบะหมี่เดี๋ยวเขากินตอนเที่ยงก็ได้ให้วิตามินเอง ำไปชงมากินใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะ ไปเร็ว ถ้าไม่กินก็ไม่ต้องกินเลย ป่าเธอจะเป็นฮีโร่หรือเปล่า ตกลงไปชั้น 2 ชั้น 1 ไม่เอ๊ะพังอยู่ดี ไม่ทัน ตัวนี้แหละฮาร์ดดิสก์ที่พี่เจนตามหา ไอฮาร์ดดิสก์ที่ว่าเนี่ยมันมีเลข 2 อยู่มุมขวาบน เป็นไงเม็ดฟูงอะ ก็แล้วทำไมไม่รับไว้ให้ได้อ่ะ เอ้ากูผิดอีกว่ากูไปยอมรับกับพี่เอาตรงๆดีกว่าไม่ได้นุ้ยมึงอาจจะถูกตัดสิทธิ์ฝึกงานได้เลยนะเว้ยถ้าความฝันมึงที่จะตัดโฆษณาจะพังทลายฮาร์ดดิสก์หมายเลข 2 ก็จะตามหลอกหลอนไปตลอดชีวิต แกเพ่งอะไรของแกไว้ป๋าอ่านนิยายมากเกิน แหมไม่ใช่เพราะมึงไงฉุดแขนเต้แทบขาด อ่ะ มึงจะทำไง ก็จะไปบอกพี่ๆเขาว่า เมื่อเช้าเต้มารับฉันที่หน้าบ้าน แต่ทันใดนั้น ก็มีรถคันหนึงแล้วไม่ต้องขับพุ่งเข้ามาจะชนฉันอย่างแรง ฉันทำตัวไม่ถูกเต้ก็เลยรีบพุ่งเข้ามา ช่วยอย่างไม่คิดชีวิต ฮาร์ดดิสก์ก็เลยพัง เป็นไงตัวเอง มึงแม่งจีเนียสเลย โคตรไม่เมคเซนส์ถ้าพูดแบบนั้นเต้ก็ยังผิดอยู่ดี ถ้าจะให้ฟอกขาวจริง ๆอะนะ มันต้องวางแผนอย่างละเอียด เอาไปใส่กระเป๋าใหม่เกิดอุบัติเหตุจริงๆล้มไปเลย เริ่มจากที่เราต้องลบไฟในกล้องวงจรปิด ขั้นแรกเราต้องเอายานอนหลับใส่ในแก้วน้ำนี้ แล้วใช้นกต่อเพื่อจัดการกับพี่รปภ พี่รปภค่ะดื่มน้ำเย็นๆก่อน ดูหนังเยอะเกิน ขั้นต่อไปเราต้องหาทางเข้าไปในห้องนั้น และจัดการลบหลักฐานที่จะมัดตัวเราทั้งหมด ทำไงดีอ่ะ easy ขั้นที่ 2หรือว่าจะต้องสแกนม่านตา สำเร็จ ทาย กูพูดจริงๆนะกูว่ามึงดูหนังเยอะไปละ มึงคิดว่ามึงอยู่ใน Mission Impossible เหรอ
แล้วดูวางบทกูให้โง่ขนาดนั้นน่ะ นี่มันยังไม่ถึง 10% ของแผนเลยนะเว้ย พอกูหยุดไว้แค่นั้นนะดีแล้วถ้าถึง100%นะแม่งมีระเบิดไมเคิลเบย์แน่อะกูว่าทางออกให้ดีที่สุดอะมันอาจจะเป็นทางออกที่ใกล้ที่สุดก็ได้นะเว้ย เต้เดี๋ยวมึงนั่งวินในฟอร์จูนนะ ไปเคลียร์เรื่องฮาร์ดดิสก์เจ้าปัญหามึงให้เรียบร้อย แต่กูตัดต่อให้เป็น อ้าว ก็หน้าที่ของพวกมึง3 คนอ่ะ คือช่วยให้ข้อมูลกูตลอดเวลาไง แล้วเราก็จะสื่อสารกันผ่านหูฟังนี่อ่ะพวกมึงต้องคอยช่วยกูแก้ไขปัญหาทุกอย่างเว้ย เราจะได้ไม่โดนจับได้แน่ไม่เชื่อใจกูอีก หรือจะเอาแบบเดินข้ามถนนแล้วให้รถชน หรือจะเอาแบบ Mission Impossible ไหมป๋า กูว่าอย่าเลย บอกพี่เขาตรงๆอ่ะ ง่ายกว่านั่นก็รูเซอร์เกินไป เทส ได้ยินปะ ได้ยิน ไอ้ป๋ามันไปไหนของมันนะไหนวะ มันจะไปไหนได้ล่ะ ก็เห็นมันเดินไปเดินมาอยู่แถวเนี้ย แล้วนี่บินอยู่ที่มันหมดเลยเหรอ ใช่พี่หมู แล้วบัญชีนี่ทวงยิกเลย หาเอ้ย ไปไหนวะบางทีก็ถูงเก่งจริงๆนี่ปะวะ โอ้ยป๋า อุ๊ย วันนี้แต่งตัวเปลี่ยนแนวเหรอวะ ออกไงดีกันพวกแกจะกลัวไปหมดแล้วกูยกเลิกแผนเถอะขนาดโจยอย่างนี้เลย อย่าเพิ่งตีตนจนเป็นไข้สิวะ ตนจนเป็นไข้ ตีตนจนเป็นไข้ ปะวะ ตีตนไปก่อนไข้ กูจะขึ้นไปแล้วนะ แยบจน เอ้า ทำไมมึงไม่ไปนั่งโต๊ะมึงไว้เต้ นอนน้อยหน่อยอะพี่ แค่ลองเชิงเว้ย ไม่สาระมากอะเด็กๆ พวกมึงจับตาดูพี่เลี้ยงตัวเองไว้ดีๆนะเว้ย อย่าให้มาที่ห้องตัด ซีรีส์ตลกเหรอ แบบจังหวะโบ๊ะบ้าอย่างนี้เหรอ พี่เจนจะไปไหนครับ จะไปห้องตัดแต่ไปเอาฮาร์ดดิสก์จะไปห้องตัดแต่ไปเอาฮาร์ดดิสก์จะไปห้องตัดแต่ไปเอาฮาร์ดดิสก์พอดีเขาไม่เอามาให้สักทีผมรีบใช้ งั้นเดี๋ยวผมไปเอาให้ครับ
ไม่เป็นไร ผมต้องไปคุยกับห้องตัดด้วย รหัสแดง พี่เจงกันไปห้องตัด พวกแกใจเย็น ยังมีฉันอีกด่าน เดี๋ยวฉันยื้อให้ ช้าชิบหาย โอ๊ยขาพลิกได้ไงน้อง ให้พี่ช่วยอะไรไหมครับ ไม่เป็นไรค่ะ ชิบหายแล้ว ฉันหลังพี่เจงไปไม่ทันโอ้ยอีบะมีตัวแต่แต่งหน้าแน่ พี่เจงเขาดูรีบๆนะ มันจะกระตกกระตากกันทำไมวะกลัวอยู่ เต้แล้วถ้าใครถามอะไรมา ตอบทันทีเลยนะเว้ย ได้ เดี๋ยวกูรีบบอก โอเคป่ะ ๆ นี่มึงไปขอจูนหรือไปบางแสนวะ เอากูเรียกโทษ ตัวเองใส่หมวกกันน็อกหรือยัง โอ้ยอีบะมี มือได้มันแวะซื้อหมวกกันน็อกนึงนี่ลูก พี่แวน ผมยังไม่ได้ไฟล์ที่ถ่ายเมื่อวานเลยอะที่ขอไปอ่ะ ชิบหายแล้ว พี่ให้เต้เอาไปให้เราไม่ใช่เหรอ ไอ้เต้ จัดการดิฮาร์ดดิสก์เบอร์ 2 อ่ะ ที่พี่ให้เรียงฟุตอ่ะยังไงอะพายช่วยดิ ๆแต่มึงบอกเอาอยู่ ชิบหา สรุปตัวเอง ย ใส่หมวกกันน็อกหรือยัง พี่แวน ผมยังไม่ได้ไฟล์ที่ถ่ายเมื่อวานเลยอะที่ขอไปอ่ะ ชิบหายแล้ว พี่ให้เต้เอาไปให้เราไม่ใช่เหรอ ไอ้เต้ จัดการดิฮาร์ดดิสก์เบอร์ 2 อ่ะ ที่พี่ให้เรียงฟุตอ่ะ แล้วกูต้องทำยังไงอะพาย ช่วยกูหน่อยดิ แต่มึงบอกเอาอยู่ บอกเขาว่าแปลงไฟล์อยู่ แปลงฟันอยู่ครับ แบ่งฝัน แปลงฟันอะไรล่ะ แปลงไฟล์เว้ย แปลงไฟล์อ่ะแปลงไฟล์อยู่ครับ อ๋อ โอเค ถ้าแปลงไฟล์เสร็จแล้วเนี่ยฝากเอามาให้ผมด้วยนะ ครับ ขอบคุณครับพี่แว่น ฉันบอกแล้วเผื่อลบงานทิ้ง ตัวเองใส่หมวกกันน็อกหรือยัง บะหมี่พี่ฝากดูของขวัญขอบคุณลูกค้าหน่อยสิ เดี๋ยวพี่ส่งให้นะว่ามีเจ้าไหนบ้าง แล้วก็ฝากดูไลฟ์สไตล์ของแบรนด์นะว่าแบรนด์ไหนเนี่ยควรลิตอะไร ซื้อหมวกกันน็อกไหมคะ ไม่ใช่ กระเช้าไหมคะ แก้วกาแฟเทียนหอม สมุดโน้ตแบบไหนดีคะ ขออะไรที่มันใหม่ๆหน่อยดี ลูกค้าจะได้ประทับใจอะนึกออกละ เราตัดคลิปสั้นๆขอบคุณลูกค้าดีไหมลูกค้าจะได้ประทับใจ เดี๋ยวพี่ไปเช็คทราฟฟิกที่ห้องตัดดีกว่าว่าเขาพอจะมีคิวว่างไหมเช็คทราฟฟิกที่ห้องตัดเช็คทราฟฟิกที่ห้องตัดเช็คทราฟฟิกที่ห้องตัด หนูขอไปค่ะ หนูอยากรับผิดชอบหน้าที่นี้ หนูอยากทำ ได้ อยากไปหาแฟนเนี่ยก็บอกมาเถอะ แปลงไฟ
คะ ช่วงนี้คิวตัดว่างไหมคะ พอดีพี่จูดี้อยากตัดคลิปให้ลูกค้านิดหน่อยอะค่ะ อ๋อ อาทิตย์หน้าน่าจะได้อยู่นะครับ เดี๋ยวพี่ให้เต้ตัดนี่แหละ เดี๋ยวพี่ลงในคาล endar ให้ ค่ะ เอ้าจะรีบไปไหนเนี่ย ปกติเข้ามาก็เห็นแทบจะป้อนข้าวป้อนน้ำให้เต้เลยไม่ใช่ไง หรือว่าทะเลาะกันปะเนี่ย จะป้อนผู้ด่างป้อนหนาวอีห่า ตัวเองกินน้ำไหม กินน้ำนะอืมกินอีกนะกินอีกดีกว่ากินอีกเก่งที่สุดเลย จะสังเกียจเลยนี่ เป็นไฟเลยวะ แต่กูว่ามึงพิมพ์ผิดว่ะ ทุกคนฟังนะรหัสแดงอีกแล้ว ตอนนี้พวกพี่ทีมอาจยังตามหาไอ้ปากกันให้ทั่วอยู่เลย กูอ้างไปว่ามันท้องเสีย แล้วพี่เขาต้องการมาช่วยทำเทส2 คนไอ้บะหมี่อยู่ไหน ไปกับกูหน่อย โอเค เดี๋ยวกูไปไรอันแกถ่วงเวลาพี่เจนเอาไว้ให้นานที่สุดเลยนะเว้ย มึงห้ามคลาดสายตาเลยนะ เหม็นฝีแต่ตายอยู่แล้วอะ ก็ถ้าแกไม่นำฮาร์ดดิสก์ตก ก็ไม่ต้องมายืนเหม็นอยู่ตรงนี้หรอก ทะเลาะอะไรกันงุ้งงิ้งเชียประจดอมไปพร้อมกันน่ะน้อง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับประจำเดือนคะ เออล้อเล่นไม่ได้เลยเด็กสมัยเนี้ย เดี๋ยวให้ช่วยทำเทสนะ น้องๆมาเปลี่ยนชุดก่อนเลยไปแซวนิดแซวหน่อยไม่ได้ มันคือเทสสาดน้ำนะน้อง เดี๋ยวน้ำจะสาดจากข้างๆน้องทั้งคู่ เดี๋ยวพี่เอาไปทำสโลว์พร้อมนะ 3 2 1 แอคชั่น อุ้ยเน้นๆครับผม เปลวพาให้น้องก็ดิ เยี่ยมมากเลย เทคเดียวผ่านเลยนี่เดี๋ยวน้อง2 คนไปเปลี่ยนชุดได้เลยนะ ขอบใจมากนะ โอ้อะไรอะนะเทคเดียวเหรอ ผมดูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เฮ้ย มึงพอเหอะ โหอะไรอ่ะพี่ ผมทำอะไรน้องมันยังอ่ะ เฮ้ยพี่ พูดจาให้มันดีๆหน่อยดิ เฮ้ยใจเย็นก่อนดิน้อง พี่แซวว่าเห็นว่าน้องน่ารักไง ท่าทางที่พี่พูดอ่ะ มันเหมือนแค่ชมว่าน่ารักเหรอ เอาเดี๋ยวพี่ว่าน้องคิดเยอะไปละ อย่าแถดิพี่ พี่คะคำพูดแบบนี้ท่าทางแบบนี้ เขาเรียกว่าคุกคามค่ะ นี่พี่ยังไม่โดนตัวน้องสักนิดเลยนะ มึงหยุดได้ละ พี่ขอโทษแทนลูกน้องพี่ด้วยนะ มันพูดไปแบบไม่มีคนสอนน่ะ เดี๋ยวพี่สั่งสอนมันเอง น้องไปเปลี่ยนชุดเถอะ ขอบใจที่มาช่วยนะ ปากมึงนี่นะ ถ้ามีคนมาแซวแม่มึงแบบเนี้ย มึงชอบไหม สักทีตกไม่ตีไม่ดีขึ้น ตีไม่ดีขึ้น มีอะไร เปล่า ทำไมต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยวะ พยายามจะเป็นคนเก่งแค่ไหน ก็ต้องมาแพ้พวกผู้ชายปากเฮี้ยๆแบบเนี้ย
แกไม่ได้แพ้ใครซะหน่อย เมื่อกี้แกโคตรเก่งเลยนะ พูดจริงจังแล้วยังจะมาขำอีก แกเองเลยว่า ฉันแค่ไม่ชินที่คนอย่างแกพูดอะไรดีๆนี่หว่า เอ๊ะอีนี่ ที่ฉันกล้าพูดออกไปแบบนั้นน่ะ พอพรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่ได้มาฝึกงานที่นี่แล้ว ฉันโดนเรียกคุยเรื่องเมื่อวาน ได้โอเคเจอกันพายเย็นนี้อยู่คุยกับพี่เลยนะ เรื่องเมื่อวานอะเพื่อนที่คณะบอกว่า ฉันเก่งแต่ทำงานประกวดทำงานจริงๆไม่ได้หรอก เอาจริงปะฉันอาจจะเป็นแบบที่คนอื่นพูดจริงๆ ที่ฉันบอกว่าแกเก่ง แกเก่งจริงๆนะ อย่างที่ยูนิตบีฉันดูมัวตลอด แกโคตรเก่ง แกเป็นคนเก่ง จะไปอยู่ที่ไหนแกก็เป็นคนเก่ง แต่ถ้าแกถามฉันก็อยากให้แกอยู่ด้วยกันนะ หยุดนะ ห้ามร้อง ฉันเห็นน้ำตาคนไม่ได้แล้วฉันจะร้องไห้ หยุดเดี๋ยวนี้ แกก็อย่ามองฉันสิ ไม่ต้องมองเลย พาย พี่ใบหม่อนบอกว่าให้เข้าไปคุยที่ห้องประชุมได้เลย พี่เจนครับ ผมบอกพายให้แล้วนะครับ ขอบใจนะ พี่เจนหาอะไรล่ะครับ ผมช่วยหาไหม คุณช่วยหากล่องที่เขียนว่า 2020 ให้หน่อยสิ 2020 2000 ใช่เรื่องเอาเจอเลย220เราก็อย่าเขินเขาสิ เจนโอ๊ยจะไปคุยกับพายมึงไปด้วยกันหน่อยปะ อะไรของมึงเนี่ยเต้ทำไมมึงช้าจังวะ ให้เรียงไฟยังไม่เสร็จอีกเหรอ เต้มันตายเหรอไม่นานขนาดนั้นน่ะ อีป่าอีเลว แกอย่ามาแช่งแฟนฉัน พายก็ไม่อยู่แล้วด้วยอะเราจะโดนไล่ออกกันหมดปะวะนี่รีบไปต่อเฮียเต้เลยสักทีเถอะไอ้เต้ มึงทำอะไรอยู่เนี่ย มาให้กูดูดิ มึง ไม่เข้ามาแบบนี้นะ
ซ่อมผ่านตินไม่ได้วะฮะทำไมไม่ได้วะ ไอ้ชิเต้อีกมัลติเวิร์สหนึ่ง สไตล์อิดิติ้งเตะจากมัลติเวิร์สหนึ่งเรื่องเมื่อวานใครคิดว่าไง มันเป็นเพราะหนูเองค่ะ หนูโกรธที่พี่เจนไม่ให้หนูช่วยรันกอง ขอเอ็กซ์ตร้าป้าด้วยครับเทียมาครับ ผมฝากรีเซ็ตตรงนี้ด้วยครับ ปล่อยให้เอ็กซ์ตร้าออกไปซื้อกาแฟได้ไงอะผมบอกให้สแตนบายตรงนี้ไง เรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไม่ได้เหรอ หนูโกรธที่ให้หนูไปทำยูนิตเล็ก เอากะเพราปลาหมึกจานหนึ่งครับ หมึกหมดอะน้อง หมึกหมดทีนี้ปิ้นยังไงล่ะครับเนี่ย ๆ หนูมั่นใจเกินไปจริงๆ หนูคิดว่าตัวเองเก่ง ตอนปล่อยเอ็กซ่ากลับบ้าน หนูเลยไม่ได้ถามใคร หนูขอโทษจริงๆค่ะ พายไอ้เรื่องมั่นใจในตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดนะ ไม่มั่นใจแล้วมันจะทำงานได้ไงวะ แต่อันเนี้ยมันทำงานเป็นทีม เรามั่นใจในความคิดตัวเองแล้วมันก็ต้องรีเช็คคนอื่นด้วยแล้วที่เจนมาให้เราไปรันยูนิต B เนี่ยมึงจะพูดเองปะที่เจนมาให้เราไปรันยูนิต B อ่ะมันจะเราเทสก่อนลงงานจริง ถ่ายทีวีซีคราวหน้าไปเป็นผู้ช่วยสอนเจนมาด้วย หมายถึง พี่จะให้พายเป็นผู้ช่วยจริง ๆ ของพี่เจนเลยเหรอคะ ก็ใช่สิ เจนไว้ใจนะมาถึงให้เราไปรันยูนิต B อ่ะ อันนี้มันงานสำคัญนะเว้ยไม่งั้นมันไม่ให้เราไปรันเองหรอก พี่ออฟมันเท่จังวะ ได้แล้วว่ะ ฉากนี้คือแบบพี่ออฟเท่อะหล่อเกิน ยูนิต B เนี่ยถึงมันจะเป็นยูนิตเล็กก็จริงนะ แต่มันก็มี3ช็อตจาก20ช็อต ไม่ผิดหรอกที่ตัวเองจะมั่นใจอะแต่เราต้องรีเช็คกัน เพราะเราทำงานเป็นทีม แล้วเราคือทีมเดียวกันเข้าใจปะ หล่ออ่ะ หน้ามึงเบี้ยวแล้ว ขอบคุณนะคะหนูจะจำวันนี้ไม่จนตายเลยพี่ ขอบคุณค่ะ ผมเป็นคนทำตกเองครับพี่แว่น ผมเป็นคนต้นเรื่องทั้งหมดครับ แต่กูเป็นคนคิดแผนนะเว้ย มันใช่เรื่องที่น่าภูมิใจไหมไอ้ป๋า ยังจะมาเล่นอีก พวกมึงทำบ้าอะไรกันเนี่ย พวกมึงคิดว่าพวกมึงเล่นหนังสายลับกันอยู่หรือไง ผมผิดคนเดียวครับ พวกมันไม่เกี่ยวหรอก มันแค่ช่วยคิดแผนให้ผมออกไปส้มเฉย ก็นั่นแหละที่ผิด มึงคิดว่ากูโกรธมึงเรื่องที่ทำฮาร์ดดิสก์ตกเหรอวะ ฮาร์ดดิสก์ทุกตัว มันมีแบ็กอัพอยู่แล้ว พังกูก็มีสำรอง ซ่อมกูก็แค่เอาเข้าศูนย์ มึงคิดว่าออฟฟิศเราอะซื้อมาเป็นร้อยลูกอะคิดว่ามันจะไม่มีประกันเลยเหรอวะ ๆ งั้นแปลว่า พี่ไม่โกรธไอ้เต้มันแล้วใช่ไหมครับ
กูโกรธที่พวกมึงทำอะไรไม่คิดแบบเนี้ย เอาฮาร์ดดิสก์ออกไปอ่ะ ถ้าไฟล์หลุดขึ้นมา มึงโดนฟ้องเลยนะไอ้เต้ มึงก็เหมือนกัน หนีงานมานั่งคอสเพลย์อย่างเงี้ย พี่มึงเขาตามหามึงกันทั้งออฟฟิศแล้ว ผมขอโทษครับพี่แว่น พวกผมแม่งโคตรโง่เลย ต่อไปเนี้ย ถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะ ผมจะบอกพี่ก่อนนะครับ มึงไม่ได้โง่หรอกไอ้เต้ มึงเหมือนกันในป่า มึงจะรู้ไปซะทุกอย่างได้ไงวะ มึงเป็นเด็กฝึกงานนะ ถูกต้อง ก็เพราะไม่รู้ไง มึงถึงต้องมา มึง ฝึก เลยต้องมาฝึก ถูกต้อง ไม่มีใครเก่งแต่วันแรกหรอกจ้ะ แล้วมึงเอาหมวกพี่บินมาทำไมเนี่ย ผมแวะซื้อมาครับ ไอ้มีรักมึงตายเลยเนี่ย ตอนกูฝึกงานแบบพวกมึงกูเพี้ยนได้ขนาดนี้บอกว่าวะ ฮะ อะไร2 แก้วนะ กูได้เป็นผู้ช่วย2แล้ว เฮ้ย จริงเหรอ สุดยอดเลยอะพายเก่งมากเก่งมากไหวไหมเนี่ย พูดอะไรไปใครเขาจะฟังรู้เรื่อง แปลกันเอาเองก็แล้วกัน เขาอบอุ่นเขาแสนดีเขาหล่อเลิศเขาดูดี ขอบคุณนะ รักแกที่สุด ไม่ได้บอกเขาหรอก ผมแปลให้เพื่อนอ่ะ เอาไงเรื่องพายเนี่ยหนูจะให้เขาเป็นผู้ช่วยสอบมาเสือกปล่อยเอ็กซ์ตร้ากลับบ้านนะไหวเนี่ย ผมว่าเราแยกออกเป็น2 ประเด็นดีกว่าครับ เรื่องที่พลาดก็คือพลาด ผมเองก็มีส่วนผิดที่ไม่ได้คุยกับน้องก่อน ส่วนอีกประเด็นก็คือ ผมว่าน้องมันเก่ง ทำงานได้ ผมเลยอยากให้โอกาสมาอีกทีอ่ะ เอาเป็นไรอ่ะ ก็เดินชนตู้อ่ะโอ๊ย ทายาดิ มียาอยู่ในกระเป๋า เราก็มี อย่าเหลือง อุ๊ย ใครมีก่อน ใครเร็วสุด คนนั้นชนะ มีไหม ถ้าไม่มีเอาของผมไปทานก่อนได้นะ อุ๊ย ใช้ยาเหลืองเหมือนกันงานโดดย่าเหลืองสื่อรักปะเนี่ย ไม่เจอ พ่อก็ช่างเอายามาให้เนาะ กระเป๋ามาแล้วนะไม่เจออยู่ไหนอ่ะไลอ้อนหัวแกเป็นไงบ้าง โอเคไม่เป็นไรแล้ว เอ้า เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ หัวโขก หัวขก ไม่มีอะไร เราซุ่มซ่ามหัวชนตู้อะเต้ฝึกตัดต่อเขาให้ทำอะไรบ้าง จริง เขาไม่เคยถามตัวเองเลย โห เยอะนะเรางี้ละกัน เริ่มจากรับฟุตเทจมา แล้วก็แปลงไฟล์ให้มันเล็กลง เวลาตัดจะได้ง่ายขึ้น แล้วแบ่งใส่โฟลเดอร์ตามเลขซีนที่เขียนบนสเลดแล้วก็เอามาเรียงเรื่องตามบท แล้วก็วางเสียงประกอบต่างๆ อะไรแบบนี้แหละ โห ตัวเองเก่งจัง เท
เท่ไปเลยแฟนเขา โห ดูยากจัง มันก็ยากทุกแผนกแหละแก แต่แผนกเต้มันคือปลายทางของงานก่อนไปถึงคนดู งานมันนอกจากสร้างสรรค์แล้วก็ต้องแก้ปัญหาด้วย เคว่าแต่แปลงไฟล์เขียนนี้เหรอ ถึงว่าทำไมกูเจอแต่ไฟฟ้า ทำไมกูต้องมีเพื่อนแบบมึงด้วยนะ คนรู้จักของพี่ใบหมอนเนี่ยเขากำลังจะทำ MV เดี๋ยวผมส่งเพลงให้ฟัง แล้วพวกคุณสองคนก็ไปลองทำไอเดียมาพิชกัน พี่เจนครับ ช่วยดูไอเดีย MV ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ถ้าคิดตื้นๆแบบเนี้ย ผมว่าคุณนั่งเฉยๆจนถึงเวลาเลิกงานดีกว่า งั้นเดี๋ยวผมเอากลับไปแก้เองก็ได้ครับ หรือจะให้เพื่อนฝึกงานคนอื่นทำก็ได้นะ พี่จูดี้อะอย่างเท่เลย อยากสวยๆเก่งๆแบบพี่บ้าง ยังไหวอยู่ใช่ไหมที่ตามเต้มาฝึกงานที่เนี่ย อุตส่าห์ได้ฝึกที่เดียวกัน แต่ไม่ได้เจอกันเลย อดทนอีกนิดนะ 3 เดือนก็จบแล้ว EP นี้นะฮะค่อนข้างสั้นนะ EP นี้ไม่ได้มีอะไรมากมายประเด็นหลักๆสำคัญจริงๆก็คือเหมือนกับว่าเรื่องของการที่ว่าเด็กฝึกงานทุกคนไม่ได้เก่งนะครับผมทุกคนก็คือมาฝึกงานเนาะไม่มีใครเก่งไปตั้งแต่วันแรกทุกคนก็ต้องมาเรียนรู้คนที่เคยเป็นพนักงานตอนนี้ทุกคนก็เคยผ่านช่วงฝึกงานมาก่อนผ่านช่วงเทรนงานมาก่อนผ่านช่วงการเป็นพนักงานใหม่มาก่อนต้องเรียนรู้งานมาก่อนเพราะฉะนั้นความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้แล้วเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าความผิดพลาดเกิดขึ้นได้คนที่ต้องคุมความผิดพลาดและคุมความเสี่ยงทั้งหมดอะไม่ใช่เรื่องของเด็กๆนะฮะนั่นคือผู้ใหญ่เพราะผู้ใหญ่รู้อยู่แล้วว่ามันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ที่มันทำผิดซ้ำๆและมีโอกาสเกิดขึ้นมาซ้ำๆกันมาเพราะฉะนั้นมันต้องมีวิธีแก้ไขเหตุการณ์ที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตเขาเรียกวิธีป้องกันความเสี่ยงเหมือนกับชื่อตอนนี้นะครับว่าชื่อตอนว่าไฟล์สำรองเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันในครั้งต่อไปเพราะฉะนั้นไอ้แบ็กอัพไฟล์แบบเนี้ยมันคือการที่ว่าไอตัวไฟล์สำรองมันคงเสียมาเป็นร้อยๆเป็นล้านๆครั้งแล้วแหละมันคงพังมันไม่รู้กี่ครั้งแล้วแหละเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเรียนรู้กันมาแล้วว่ามีโอกาสพังได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีแบ็กอัพเหมือนที่หัวหน้าทีมตัดต่อกำลังบอกว่ามันมีแบ็กอัพอยู่แล้วทำไมถึงไม่บอกแต่แรกตัวไฟล์ถ้ามันพังอะไรขึ้นมาตัวฮาร์ดดิสก์มันพังก็ไปซ่อมได้เพราะว่ามีประกันก็จะเป็นประกันที่ค่อนข้างจะคุ้มครองในเรื่องของความที่ห้ามข้อมูลเนี่ยออกไปเล็ดรอดหากมีการเล็ดรอดข้อมูลออกไปคนที่เป็นคนดูแลเรื่องประกันก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบความเสียหายตรงนั้นมันมีขั้นตอนของมันอยู่แล้วครับเพราะมันเกิดจากการเรียนรู้ที่มันสะสมกันมาเนาะในไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีรวมๆกันมาเป็นประสบการณ์เขาเรียกว่า experience เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอา experience มาทำเป็น pattern ของการทำงานมาวางกรอบมาวางนโยบายของการทำงานมันเป็นสิ่งที่ทำกันมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เด็กไม่รู้เรื่องก็คือเด็กๆกันที่แบบฝึกงานแล้วเด็กคิดไปเองว่ามันไม่มีทางแก้เนี่ยเพราะว่าเขาไม่รู้มาก่อนว่ามันมีทางแก้หรือไม่มีทางแก้อันนี้เขาก็ไม่ผิดเหมือนกันแต่ที่แน่พอเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่ต้องทำคือเขาต้องถามแล้วความผิดของเด็กฝึกงานมันก็ไม่เท่าความผิดของแบบพนักงานใหม่ถามว่าพนักงานใหม่ถามว่าทำแบบเนี้ยที่เด็กฝึกงานทำอยู่ตอนนี้ผิดไหมก็ผิดอาจจะผิดมากกว่าในความรู้สึกของว่าคุณมีสิทธิ์จะไม่ผ่านโปรหรือคุณมีสิทธิ์ที่จะแบบว่าสร้างความเสียหายที่เป็นเม็ดเงินจริงๆแล้วมันมีผลต่อเพราะคุณรับเงินเดือนแล้วไงตั้งแต่แรกๆแต่มันก็ไม่สามารถที่จะเอาความผิดเขาได้หมดถ้าความผิดนั้นไม่ใช่ความผิดที่มันร้ายแรงขนาดทำให้มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายถึงขนาดต้องไล่ออกทุกอย่างมันมีขั้นตอนของมันในการตัดสินใจว่าความผิดนี้มันหนักเบาแค่ไหนแต่สุดท้ายคนที่ตัดสินก็คือหัวหน้างานของคุณทีมของคุณบริษัทของคุณเป็นคนตัดสินอยู่ดีว่ามันจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆคือเมื่อคุณเป็นคนใหม่สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้คือคุณต้องถามหากเกิดข้อผิดพลาดคุณต้องบอกอันนี้คือสิ่งที่ซีรีส์ PL จะบอกซึ่งมันเป็นความจริงนะฮะมันไม่ใช่เหมือนกับว่าไม่ต้องบอกก็ได้คิดเป็นเรื่องสปายสายลับโอ้โหหาแผนนู่นนี่นั่นสลับตัวกันอันนี้ปัญญาอ่อนมากคือถ้าทำขนาดนี้แล้วเนี่ยพวกพี่คงแบบสมแล้วที่พี่หัวหน้าดิเตอร์บอกว่ามึงปัญญาอ่อนขนาดนี้ดูสุดท้ายมึงก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนทั้งออฟฟิศอยู่ดีแกมาปลอมตัวเป็นไอเต้สุดท้ายคนก็หาป่าทั้งองค์ออฟฟิศสุดท้ายต้องไปเอาน้องผู้หญิง2 คนมาเล่นสาดน้ำถูกปะพอทำแบบนี้ถ้าคุยตั้งแต่ตอนเช้าบอกตั้งแต่ตอนเช้าว่ามันพังก็ไม่ต้องออกเที่ยวออกไปข้างนอกไปเสี่ยงนั่งมอเตอร์ไซค์วินไม่รู้จะเกิดอุบัติเหตุอีกหรือเปล่าถูกปะทั้งที่จริงๆแล้วถ้าบอกตั้งแต่เช้าคุณซ้อมเสร็จเรียบร้อยคุณรู้แล้วว่าต้องทำยังไงคุณได้งานไปเรียบร้อยแล้วทุกคนไม่ต้องมานั่งกังวลงานทุกอย่างมันเดินได้ด้วยดีนั่นคือสิ่งที่หากมีปัญหาต้องบอกจริงๆมันใช้กับทุกๆเรื่องจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาจริงๆฮะเด็กสมัยนี้บางทีเด็กสมัยนี้มีปัญหาแล้วไม่ยอมบอกหรือบอกไม่หมดหรือบอกแล้วไม่ยอมพูดว่าจริงๆแล้วปัญหาตรงไหนบางทีเรามองว่าจุดเล็กๆน้อยๆบางทีมันไม่ใช่ปัญหาแต่จริงๆเป็นปัญหาได้นะครับอย่างเช่นสมมติคุณแค่บอกว่าคุณสมมติพี่แฮมเอาแบบประสบการณ์ตรงแล้วกันพี่แฮมเช็คกับลูกน้องว่าอยากรู้จังเลยว่างานอันนี้มันถึงไหนแล้วมันผ่านโปรเซสฝั่งนี้หรือยังทีม A เขาดูหรือยังทีม B เขาดูหรือยังแล้วลูกน้องบอกพี่อาจต้องการว่า
ต้องอยากให้ทีม B ผ่านแล้วสมมุตินะเพื่อที่จะให้มันไปที่ทีม C ต่อสมมติงานของพี่เป็นแบบนั้นเสร็จแล้วลูกน้องได้มาบอกว่าลูกน้องกลัวพี่จะดุเขาลืมตามตอนเช้าเพื่อจะเอางานออกจากทีม B ไปไว้ทีม C เขาก็เลยบอกว่าอ๋องานไปอยู่ทีม C แล้วครับคือเขารีบบอกไปก่อนเพราะเขาตั้งใจว่าเดี๋ยวเขาจะรีบกลับไปและรีบเอางานจากทีม B ไปให้ทีม C สุดท้ายเป็นยังไงรู้ไหมสุดท้ายคือพอพี่รู้อยู่ทีม C พี่รู้แล้วว่าอยู่ทีม C เนี่ยงานจะต้องเสร็จโปรเซสภายใน12ชั่วโมงหรือภายในวันครึ่งวันอะไรเงี้ยพี่ก็บอกลูกค้าเลยว่านี่ครับลูกค้าไม่เกินวันพรุ่งนี้ได้แล้วแน่นอนครับเพราะว่าเราคาดการสิ่งที่มันจะออกมาแล้วถูกปะล่ะเพราะว่าคิดว่า12ชั่วโมงความผิดพลาดคือสิ่งที่พี่เรียนรู้จากเหตุการณ์ครั้งนั้นเมื่อตอนสักหลายปีที่แล้วคือพี่ไม่ควรเชื่อน้องทุกๆอย่างพี่ควรคลอสเช็คอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันไม่ดีนะจริงๆแล้วว่าการทำงานเป็นทีมมันคือควรต้องเชื่อใจกันหากคุณไม่เชื่อใจกันมันจะเหมือนเราเป็นกล้องวงจรปิดที่ต้องคอยตรวจกันไปตรวจกันมาซึ่งมันทำให้การทำงานล่าช้าลงอันนี้เป็นสิ่งที่ผิดแต่เพราะน้องเลือกที่จะโกหกและพูดไม่หมดมันทำให้เรารับลูกค้าในแบบที่เราผิดเหมือนกันสิ่งที่เราไปบอกลูกค้าคือว่าไม่เกินวันพรุ่งนี้เช้าครับผม11 โมงเช้าคุณได้งานแน่นอนแต่น้องเพิ่งเอางานไปส่งสมมติวันนี้ช่วงเย็นแทนที่จะเป็นส่งช่วงเช้าเพราะเราคิดว่าส่งไปตั้งแต่เช้าเนาะพอไปปุ๊บงานมันกลายไปได้บ่ายวันถัดไปซึ่งพี่ต้องไปรับหน้ากับลูกค้าว่าไหนคุณบอกว่าได้เช้าไงผมมารอตั้งแต่11 โมงแล้วทำไมถึงยังไม่ได้ซึ่งสุดท้ายพี่ก็รับว่าขอโทษทีครับมันเป็นโปรเซสภายในขององค์กรตึ๊ดมันทำให้มีความช้าตรงนี้มันมีเหตุสะดุดนิดนึงขออภัยจริงๆที่แบบเป็นอย่างนั้นแล้วสุดท้ายพี่ก็ไม่ได้ว่าลูกน้องในเคสนี้นะแต่พี่กลับไปพูดกับลูกน้องบอกว่าวันหลังถ้ายูไม่ได้ส่งงานแล้วจริงๆช่วยบอกหน่อยพี่ไม่ได้ว่ายูจะบอกว่าไม่ทำช้าทำเร็วไม่ใช่พี่อยากแค่รู้เฉยๆว่าโปรเซสงานตัวนี้เป็นยังไงเพื่อเราจะได้ลำดับแผนการได้ถูกบางทีเด็กบางคนกลัวถูกดุเด็กบางคนกลัวถูกว่าเราไปว่าเขาว่าทำไมถึงไม่ส่งงานอีกทำไมเธอลืมเรื่องแบบนี้คือบางทีเรื่องแบบเนี้ยเราไม่ดุหรอกแต่หัวหน้าคนก็ดุต้องเข้าใจแต่เข้าใจนะว่าถ้าคุณไม่บอกความจริงบางทีมันทำให้เขาตัดสินใจไม่ได้ต้องทำอะไรต่อไปถึงมันจะโดนดุแต่ทำให้งานภาพรวมของออฟฟิศหรือองค์กรมันโอเคมันอาจจะดีกว่าก็ได้เพราะอะไรรู้ไหมถึงให้คุณโดนดุมันทุกๆองค์กรมันต้องมีคนโดนดุมีคนโดนติมีคนโดนตำหนิอยู่แล้วครับแต่การโดนดุโดนตำหนิมันคือการที่เป็นประสบการณ์ทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าวันหลังอย่าผิดอีกคุณต้องปรับปรุงและคุณต้องแก้ตัวแต่บางครั้งความผิดพลาดอาจจะเป็นความผิดพลาดที่มีโอกาสให้ครั้งเดียวเหมือนที่ตัวของน้องพายเขากลัวก็ได้ว่าฉันเคยทำความผิดไปแล้วและฉันกลัวเพราะฉันคิดว่าถ้าความผิดครั้งเดียวแล้วฉันจะถูกออกมันมีไหมว่าเป็นความผิดครั้งเดียวที่ถูกออกมันมี risk แบบนั้นคือความผิดที่มันสร้างความเสี่ยงสูงๆให้กับองค์กรมันมีแต่สุดท้ายแล้วว่าเราเข้ามาทำงานในออฟฟิศเราไม่ทำงานเพื่อใครคนใดคนหนึ่งนะฮะเราทำงานเพื่อให้องค์กรของเรามันเติบโตต่อไปเราเป็นฟันเฟืองหนึ่งขององค์กรเพราะฉะนั้นเราจะคิดไม่ได้ว่าเราไม่มีประโยชน์หรือเรามีประโยชน์เราจะคิดไม่ได้ว่าสิ่งที่เราทำมันเล็กน้อยหรือมันมากมายเพราะฉะนั้นมันต้องบอกให้ได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มันคืออะไรเพื่อให้ทุกคนมันสามารถที่จะทำงานเป็นโซ่ที่มันคล้องต่อกันทั้งออฟฟิศหรือทั้งองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับตรงนี้คือสิ่งสำคัญนะฮะที่เรื่องพยายามจะบอกส่วนความผิดมันจะร้ายแรงแค่ไหนคุณไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจคนที่ตัดสินใจคือคนที่มีอำนาจมากกว่าหรือคนที่เขาเป็นคนตรวจสอบว่าสิ่งที่คุณทำมันผิดหรือมันถูกนั้นอย่างน้อยๆคุณไม่ควรปกปิดความผิดคุณก็ต้องพูดความผิดตรงๆในเมื่อคุณยอมรับและไม่ได้เป็นประสบการณ์คุณเองว่าถ้าคุณทำผิดครั้งนี้แล้วคุณจะต้องเป็นผลของการที่คุณลาออกหรือโดนไล่ออกคุณจะได้รู้ว่าครั้งต่อไปไม่ผิดอีกแต่ถ้าคุณไม่บอกแล้วคุณจะเลิกปิดไว้และกลายเป็นผลมันต่อเนื่องไปถึงคนอื่นๆหรือผลต่อเนื่องไปถึงออฟฟิศหรือองค์คาพยพทั้งหมดหรือภาพรวมของบริษัททั้งหมดแล้วเขาเสียหายขึ้นมามันจะไม่ใช่แค่เรื่องของคุณผิดและโดนไล่ออกคุณอาจจะโดนเป็นค่าปรับเรื่องเงินก็ได้บางกรณีหรือคุณอาจจะถูกติดแบ็คลิสต์แล้วเขาแจ้งไปทุกๆองค์กรเลยว่าเด็กคนนี้อย่ารับเพราะเด็กคนนี้ทำงานไม่ดีก็ได้เพราะฉะนั้นมันมีผลต่อประวัติการทำงานของคุณมีผลต่อหลายๆอย่างในชีวิตคุณเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรต้องทำนั่นคือการที่คุณควรต้องรู้ว่าอะไรที่ควรต้องทำอะไรที่คุณรับไว้ได้เองอะไรที่คุณที่จะแบกรับหรือรับผิดชอบมันได้เองหรืออะไรที่ควรต้องบอกทุกคนออกไปแต่อย่าใช้การตัดสินใจของตัวเองเป็นตัวตั้งต้นว่าฉันนี่แหละคือคนที่สามารถจะจัดการกับเรื่องนี้ได้ด้วยตัวของฉันเองบางครั้งมันอาจจะต้องปรึกษาคนอื่นหรือบอกคนอื่นว่ามันมีทำได้หรือทำไม่ได้นะอันนี้คือสิ่งสำคัญนะนั้นความอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดคือว่าพอชีวิตจริงมันผ่านการทำงานขึ้นมามันเรียนรู้ขึ้นมา
สิ่งที่สำคัญที่สุดนอกจากเรื่องของการบอกความจริงบอกความจริงนะฮะมันคือเรื่องของการที่คุณมี soft skill ในการตัดสินใจได้หรือเปล่าว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนเนี้ยคุณทำได้ด้วยตัวเองหรือคุณควรปรึกษาใครอันนี้ยากนะครับอันนี้ไม่ใช่ง่ายนะเพราะถ้าคุณเข้าใจว่าคุณทำด้วยตัวเองได้ทั้งหมดโดยไม่ต้องปรึกษาใครแบบนี้องค์กรก็วิบัติเหมือนกันนะฮะเพราะว่าทุกคนจะคิดว่าฉันทำได้เองฉัน take risk ได้เองฉันสามารถที่จะรับความเสี่ยงนี้ได้เองโดยที่คุณไม่ได้ประเมินตัวเองเลยว่าคุณทำได้หรือคุณทำไม่ได้หากขาด soft skill ตัวนี้ไปอันนี้แย่ซึ่งไอ้นี่แหละคือสิ่งในการตัดสินใจมากกว่าที่จะเลือกรับน้องทำงานหรือรับลูกน้องทำงานหรือเราจะเลือกรับใครมาทำงานส่วนใหญ่ๆเราไม่ค่อยสนใจหรอกว่าคุณมีประสบการณ์คุณจะเก่งมาแค่ไหนคุณไม่เราไม่รู้หรอกว่าประสบการณ์ที่พายทำมามันเก่งนะใช่แต่ถ้าพายเป็นคนมีอีโก้สูงพายเป็นคนไม่ฟังใครเลยพายเป็นคนที่ทำงานอยู่กับคนเดียวอย่างเช่นที่พายตอนนี้คล้ายๆนะคือพายคล้ายๆเหมือนกับว่าฉันเชื่อว่าตัวเองเก่งอ่ะทำไมคนถึงไม่เห็นความเก่งฉันทำไมคนถึงไม่ใช่ทำงานแต่คุณอย่าลืมคุณเป็นเด็กฝึกงานอ่ะบางทีพออีโก้สูงพอมันมีกำแพงเยอะขึ้นมันทำให้เราสอนคนหนึ่งยากขึ้นหรือเขาอาจจะไม่ฟังในที่เราสอนหรือเขาอาจจะทำในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาถูกซึ่งแบบเนี้ยกลับเป็นเสียที่น่ากลัวกับการที่เด็กคนหนึ่งที่เป็นคนไม่มั่นใจแล้วค่อยๆปรับตัวเป็นคนมั่นใจขึ้นในสิ่งที่ตัวเองมีประสบการณ์อย่างเงี้ยน่าสนใจมากกว่าเวลาพี่รับคนเข้าทำงานพี่จะเลือกคนที่รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ได้ดีกว่าคนที่คิดว่าตัวเองเก่งหรือคนตัวเองพราวในความเก่งของตัวเองมากๆเพราะว่าคนเก่งอะครับผมมันหาได้เยอะไม่ท้อถ้าไม่ใช่เก่งมากอะมันไม่ต้องการขนาดนั้นคนเก่งมันฝึกกันได้มันมีประสบการณ์บางทีเราต้องการคนที่ลุคดีภาพลักษณ์ดีความคิดดีวิสัยทัศน์ดีรวมถึงระบบความคิดหรือ EQ ดีมากกว่าคนที่ IQ ดีด้วยซ้ำในบางงานนะเพราะฉะนั้นมันแล้วแต่ว่าคุณต้องการคนแบบไหนคุณต้องการคนแบบนั่งทำงานจัดจดจ่ออยู่กับคอมทั้งวันและคุณเป็นคนอัจฉริยะคุณก็ต้องเอาคนที่เก่งมากๆแต่คุณต้องการคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นได้ทำงานกับเป็นระบบองค์กรได้ทำงานเป็นทีมได้คุณต้องเลือกคนที่ EQ ดีกว่าแล้วก็แบบไม่จำเป็นต้องแบบเก่งที่สุดเพราะพี่แอมเชื่อว่าการฝึก EQ มันยากกว่าฝึก IQ นะฮะคือ IQ หมายถึงพี่ไม่ได้พูดถึง IQ EQ แล้วกันพูดหมายถึงว่าการฝึกงานตัวเนื้องานหรือสกิลทักษะมันง่ายกว่าการที่คุณจะไปฝึก soft skill เช่นภาวะความมั่นใจในตัวเองความเป็นผู้นำการตัดสินใจการรู้ว่าผิดหรือถูกการรู้ว่าต้องทำตัวยังไงแล้วว่าไอ้พวกเนี้ยฝึกยากแต่พวกความรู้ทางการทำงานบางทีมันฝึกง่ายกว่านะฮะอันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าพอทำงานมานี่คือสำคัญกว่าการที่แบบมานั่งดูด้วยซ้ำว่าคุณเก่งแค่ไหนคุณจบที่ไหนมาแต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณจบที่ไหนมาแต่คุณทำงานได้ไม่เป็นทำงานกับทีมไม่ได้คุณก็จะเอาคุณมาทำไมพูดอย่างนี้ดีกว่าคุณไปทำงานที่เหมาะกับคุณดีกว่ามันเป็นแบบนั้นอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่มันเป็นความจริงอีกอย่างหนึ่งของโลกที่ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เขาจะพูดหรือเปล่านะคือการว่าบางทีเราทำงานนะครับผมเราไม่ต้องคนขยันนะมันมีหลายแบบนะครับผมแต่มันมีคนที่เก่งและขยันฉลาดและขยันกับโง่และขยันนะคนโง่และขยันเราไม่ค่อยต้องการนะฮะเพราะว่าถ้าโง่และขยันนะอันนี้พูดตรงๆอันนี้แบบคำว่าโง่ของพี่อาจจะมันกว้างมากนะฮะแต่เราน่าจะพอเข้าใจว่าในเนื้องานแบบไหนที่เรียกว่าโง่หรือไม่โง่บางทีไม่ใช่โง่แค่เรื่องของงานอาจจะโง่เรื่องของภาวะเรื่องของ soft skill ที่บอกไปคือการตัดสินใจการคิดแบบตื้นๆการคิดแบบที่ไม่รู้แบบว่าต้องทำตัวยังไงหรือทำตัวไม่ถูกเมื่อมีความผิดอะไรแบบนี้คล้ายๆกับสิ่งที่เด็กๆกำลังเป็นอยู่ใน EP นี่แหละถ้าข้างโง่และขยันน่ากลัวเพราะอะไรไหมเพราะถ้าคุณโง่และขยันมันทำให้ความผิดมันก่อขึ้นไปเรื่อยๆความผิดซ้ำๆซากๆมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆและยิ่งพอโง่และขยันมันทำออกไปเยอะยิ่งคุณทำความผิดเยอะเวลาจะดึงกลับมาแก้มันยากที่พูดแบบนี้เพราะอะไรเขาเจอมากับตัวเองฮะเราปล่อยให้คนที่แบบว่าคิดว่าเขาทำถูกอยู่แล้วอะทำผิดออกไปเรื่อยๆสมมติว่าเราเขียนงาน1 เล่มครับมี1,000 หน้าโหเขาขยันมากเลยคนโง่คนนี้ขยันมากโหรีบทำงานมากคุณทำงานไป1,000 หน้าคนสมมติว่าคนอื่นที่เป็นคนอื่นเข้าไปทำ1,000 หน้าแต่ใช้เวลา1 เดือนสมมตินะแต่คนโง่ขยันทำหัวหามลูกหามค่ำเพราะอยากจะโชว์ว่าฉันทำเก่งมากๆเลยฉันเป็นคนมีศักยภาพสูงมากเขาทำ1,000 หน้าเนี่ยเสร็จภายในสมมติอาทิตย์นึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือถ้าเขาโง่แล้วมันขยันเนี่ยทำเสร็จอาทิตย์นึง1,000 หน้าได้เป็น1,000 หน้าที่ใช้ไม่ได้เลยก็ได้นะแล้วต้องแก้ใหม่หมดเลยการแก้1,000 หน้ายากกว่าการเขียนใหม่1,000 หน้านะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะบอกว่าบางครั้งคนโง่และขยันมันมีไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับผมมันดีนะครับความขยันเนี่ยแต่มันต้องให้อยู่ในถูกจุดและอยู่ในถูกคนอยู่ในถูกงานอยู่ในถูกที่ฉะนั้นถ้าเราคนที่เป็นหัวหน้างานหรือคนที่เป็น HR หรืออะไรก็ตามหน้าที่ในการประเมินนี่คือสิ่งนี้นั่นคือการที่คุณมองออกว่าลูกน้องของคุณ
ทำงานแบบไหนได้บ้างไม่ทำแบบไหนไม่ได้ถ้าคุณสามารถประเมินตรงนี้ได้คุณรู้ว่าลูกน้องคุณมีศักยภาพแค่ไหนแล้วคุณเลือกงานให้ถูกกับเขาและถูกกับจริตของเขานอกจากเขาจะรักการทำงานแล้วรักในองค์กรแล้วเขาจะทำให้งานที่เขาทำและถนัดมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะเขาขยันอันนี้คือสิ่งที่เลือกให้ถูกแล้วว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่พี่เจนกำลังจะเบสกับตัวพายนั่นคือเขาทำขนาดนี้นะเว้ยปล่อยให้เอ็กซ์ตร้ากับแกยังจะเลื่อยเขามาเป็นผู้ช่วยสอนอีกหรอหมายความว่าไงหมายความว่าเขารู้ว่าพายเป็นคนเก่งเขารู้ว่าพายเป็นคนขยันเป็นคนมุมานะเพราะฉะนั้นหากเขาเลือกงานให้ถูกจุดเขาจะทำให้งานนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นคือการที่เขารู้แล้วว่าพายอยู่ในจุดไหนและจะดีแต่ตอนแรกเขายังไม่รู้ไงเขาเลยต้องให้เทสก่อนโดยการให้ไปอยู่ยูนิต B นู่นนี่นั่นคล้ายๆกันบางทีเราจะรู้ว่าลูกน้องเราเก่งแบบไหนมันอยู่ที่ว่าตัวเขาแบบไหนบางทีพอพี่พูดแบบนี้มันเหมือนกับว่าคุณกำลังทำให้ลูกน้องไม่สามารถจะเติบโตได้หรือมีเพดานเพราะคุณทำให้เขาทำแต่งานเดิมๆซ้ำๆแต่คุณสิ่งที่อยากจะบอกคือบางทีเราไม่ทำเพราะเราตัดสินใจเองนะเราต้องถามลูกน้องด้วยมันไม่ใช่แค่ว่าเราทำเพราะคิดว่าเขาเป็นแบบนั้นแต่บางทีมันคือการถามแล้วเช่นสมมติว่าพี่มองว่าลูกน้องคนนี้ทำงานประเภทแบบเนี้ยที่มันใช้ความรู้หรือใช้ความสามารถที่มันประยุกต์ไม่ได้เยอะแต่เขาทำแบบเนี้ยดีมากๆเลยเขาไม่เคยพิมพ์ผิดเลยเขาทำงานได้เร็วมากๆเลยพี่ก็จะหางานแบบนี้ให้เขาทำซ้ำๆแต่พี่จะคอยถามเขาว่าเบื่อไหมอยากจะลองทำให้มันท้าทายมากขึ้นไหมแล้วพอเราลองเอาที่มันท้าทายเขาทำดูแล้วมันทำให้เขาเราก็ต้องบอกเขาตรงว่านี่คือการนี่มันเป็นงานที่ซีเรียสนะจริงจังขึ้นอยากให้ลองทำดูถ้าทำได้พี่ก็จะให้งานแบบนี้ที่มันมีความแบบท้าทายมากขึ้นกับเราโอเคไหมพี่เคยเจอลูกน้องหลายแบบนะแบบนึงคือบอกว่าไม่พี่ของานง่ายๆแบบนี้ดีแล้วผมรู้สึกผมกลับบ้านเร็วผมอยากจะมีเวลาไปทำอย่างนู้นทำนี่ผมไม่ได้หวังก้าวหน้าอะไรผมแค่รู้สึกว่าแค่มีเงินเดือนเพิ่มขึ้นปกติแบบนี้หรือเงินแบบนี้ผมโอเคแบบนี้ก็มีนะคะลูกน้องมันไม่ใช่มันมีลูกน้องหลายร้อยแบบจริงๆครับมันมีคนที่รู้สึกว่าฉันอยากจะเวลาไปทำอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยฉันขอแค่ประมาณนี้พอแล้วหรือลูกน้องคนเป็นเดดวูดคือฉันไม่ได้อยากจะเติบโตฉันไม่อยากจะเป็นหัวหน้าฉันไม่อยากรับความกดดันฉันอยากจะเป็นลูกน้องแบบนี้ไปจนตายความคิดแบบนี้มีนะฮะเราจะเปลี่ยนเขาได้ไหมเราเปลี่ยนได้แต่มาถามว่าเราเปลี่ยนเขาได้ตลอดไหมมันไม่ใช่ครับมันอยู่ที่ตัวเขาเองมันไม่ใช่โขนหน้างานจะเป็นคนที่ไม่เคยบอกว่าลูกน้องเธอต้องมี power สิเธอต้องมีไฟสิเธอต้องทำงานไม่ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอลูกน้องแบบนี้แล้วการไล่ลูกน้องออกไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไม่ใช่เรื่องปกติที่บอกว่าฉันไม่อยากได้แกแล้วเพราะแกทำงานแบบไม่ขยันฉันไม่อยากได้แกแล้วเพราะแกทำงานแบบว่าไม่อยากจะเติบโตมันไม่ใช่มันไม่ได้ง่ายขนาดนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือในเมื่อเขายังอยู่เราก็ควรจะหางานให้มันเหมาะสมกับความรู้ของเขาโดยที่มันทำให้องค์กรสามารถไปได้ดีขึ้นและเร็วขึ้นเราก็ต้องประเมินว่าลูกน้องเราเก่งแค่ไหนแต่คำนี้ลูกน้องบางคนที่เขาอยากจะรับความท้าทายจริงๆเช่นผมอยากจะลองครับผมอยากจะลองให้มันยากขึ้นเราก็ต้องให้เขาได้ลองแต่พอลองเสร็จแล้วว่าเขายังผิดพลาดอยู่เขายังทำแย่อยู่เราก็ต้องประเมินเขาว่าเขาควรทำแบบไหนหรือควรลองแบบไหนมันไม่ใช่เรื่องง่ายนี่คือเรียกว่าซอฟต์สกิลในการที่จะดูแลและจัดการดูแลลูกน้องปรับตัวลูกน้องหรือดูแลในสิ่งที่เขาควรเป็นสิ่งที่เป็นเรากำลังวางรูทให้เขาในอนาคตนะครับว่าเขาควรจะเป็นยังไงในชีวิตต่อไปในอนาคตเราคือส่วนหนึ่งในนั้นเพราะฉะนั้นเราควรต้องแบบว่าจริงจังกับการที่ดูแลเขาเช่นเดียวกับการที่เราดูแลองค์กรเหมือนกันงั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องคอยเช็คอัพตลอดเวลางั้นบางทีที่ไม่เป็นปัญหาอยู่เยอะแยะหรือคนเรียกเจ้านายท็อกซิกหรือเจ้านายมีปัญหาเนี่ยเพราะว่าเจ้านายบางคนเป็นเจ้านายที่ไม่แคร์ลูกน้องสั่งงานลูกน้องอย่างเดียวแล้วคิดว่าลูกน้องทำได้ไม่ได้แคร์เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือมองเลยว่าลูกน้องจะเติบโตแบบไหนบางทีเจ้านายบางคนก็เป็นท็อกซิกแบบนั้นก็หวังว่าทุกคนจะไม่เจอเจ้านายแบบนั้นแล้วกันนะแต่พี่แฮมพี่รู้สึกว่าพี่แฮมเป็นคนเจ้านายที่พี่แฮมเป็นเจ้านายที่ใจดีมากแต่ไม่ใช่ใจดีทุกเรื่องเพราะว่าความใจดีไม่ได้ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นยิ่งคุณเป็นเจ้านายที่ใจดีมากลูกน้องจะยิ่งรู้สึกว่าทำอะไรกับพี่แฮมไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวพี่แฮมอาจจะช่วยได้แก้ปัญหาให้ได้พี่แฮมจะไม่ว่าคุณมันก็จะสร้าง mindset ผิดอีกหรือสร้างมุมมองผิดอีกแล้วก็ทำให้กลายเป็นว่าร้านหลังจากนั้นกลายเป็นพังไม่ได้ดีขึ้นนะนั้นมันต้องมีวิธีในการดูแลสำหรับเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันสะท้อนในหลายมุมมองมากเลยมุมมองของพี่ที่เป็นพี่เลี้ยงมุมมองของคนที่ทำงานมุมมองของคนที่ฝึกงานทีเนี้ยประเด็นของพี่เลี้ยงจริงๆต้องว่าแต่ EP ก่อนแล้วว่าจริงๆคุณไม่ควรให้ตัวของเด็กฝึกงานทำงานที่มันเกินหน้าที่จนเกินไปแล้วคุณไปโทษเด็กฝึกงานนี่คือผิดสุดๆเลยแต่ดีว่า EP ก่อนไม่โทษเด็กฝึกงานเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าพี่เลี้ยงคือตัวตัดสินหลักนะคะในการดูแลน้องฝึกงานเพราะว่าคุณสอนงานน้องหรือยังคุณบอกหรือยังว่างานต้องทำยังไงไม่ใช่น้องทำอะไรไม่เป็นเลยแล้วอยู่คุณก็ไปโยนงานให้เขาอันนี้คือผิดมากๆแต่โอเคว่า
พี่เลี้ยงไม่ได้เขารับเองหมดเขาไม่ได้โยนให้น้องๆอันนี้ก็สิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าคุณไม่มีสิทธิ์จะโทษใครอยู่แล้วนี่เป็นเด็กคุณไม่มีสิทธิ์จะโทษอ่ะมันเป็นครั้งแรกของเขาควรมีโอกาสได้ลองผิดลองถูกแต่คุณต่างหากที่ไปวางกรอบในการลองผิดลองถูกอ่ะที่มันมีความเสียหายมากจนเกินไปอันนี้คือคุณประเมินผิดไปอันนี้คือความผิดของผู้ใหญ่มากกว่าเนาะโอเคทีนี้ทำให้เห็นว่าจริงๆเรา EP เนี่ยจริงๆปัญหามันคือการที่แค่บอกกันตรงๆแล้วมันจะรู้เองว่าต้องทำยังไงต่อไปอย่าคิดเองเองเพราะฉะนั้นป้องกันบางทีคิดเองเนี่ยอยู่ในผู้ใหญ่ก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นห้ามคิดเองเองบางทีเราต้องคุยหรือปรึกษาคนอื่นหลายๆคนก่อนในสิ่งที่คิดว่าตัวเองไม่มั่นใจมันกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าตัวของพี่ยังผิดได้เลยหมายความว่าอะไรพี่เจนก็ผิดนะครับผมที่ EP ก่อนนะเขาไม่ได้บอกทุกคนหรือเขาให้งานหรือเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้บอกทุกคนว่าพี่เอ็กซ์ตร้าต้องเก็บไว้เพราะว่ามันไม่มีใครอยู่กับเขาตลอดเวลาเขาก็ต้องบอกเหมือนกันว่าเขาต้องการสิ่งนี้เพื่อให้คนอื่นเข้าใจทั้งหมดว่าเอ็กซ์ตร้าอย่างต้องอยู่หรือเขาต้องกดเขาเองต้องเป็นคนบอกเอ็กซ์ตร้าว่าพี่ต้องอยู่ก่อนนะฮะพี่ผู้หญิงอย่าเพิ่งกลับบ้านอันนี้คือสิ่งที่พี่เจนก็พลาดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เด็กอย่างผู้ใหญ่แต่มันอยู่ที่ว่าคุณยอมรับความผิดนั้นและคุณกล้าที่จะปรึกษาคนอื่นหรือเปล่าบางทีคุณอาจจะแค่ปากแข็งเพราะคิดว่าคุณเก่งแล้วแต่สุดท้ายมันเป็นปัญหาตามมาก็จะเป็นเหมือนที่พายเจอในตอนนี้นะแล้วว่า EP เนี่ยทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วพี่ๆองค์กรเนี่ยน่ารักนะและเป็นพี่ที่คอยสอนงานน้องๆแล้วก็คอยเป็นห่วงเป็นใยน้องๆแล้วคอยรู้สึกว่าอยู่กับน้องๆแล้วให้คอมเมนต์ที่ดีๆกับน้องๆแล้วว่าอย่างเงี้ยเวิร์กบางออฟฟิศเราว่าแย่กว่านี้เยอะทีเดียนน้องๆและปัญญาอ่อนเองทีนี้ถ้าพูดถึง EP เนี่ยมันจะมีบทหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นั่นคือบทที่เรื่องของการที่ผู้ชายหรือพี่ผู้ชายในองค์กรมาคอยแบบว่าปีประจำเดือนมาหรอถึงได้หงุดหงิดแบบนี้คือล้ออะไรที่มันเป็นเรื่องแบบเขาเรียกว่ามันเป็นความเป็น harassment หน่อยๆนะครับผมซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยซึ่งเรื่องพยายามจะชี้เห็นว่ามันไม่โอเคนะเว้ยมึงอย่าทำแบบนี้ขอโทษด้วยที่ลูกน้องพี่มันเป็นแบบนี้เดี๋ยวพี่ไปสั่งสอนมันเองที่เหมือนกับเห็นน้ำสาดและเน้นสวดทรงของผู้หญิงแล้วบอกอย่าเห็นอีกอย่าเอาอีกคือแบบนี้มัน harassment เกินไปซึ่งมันไม่โอเคแต่ที่พี่ไม่โอเคกับเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ไม่โอเคกับบทนี้มันไม่โอเคอยู่แล้วในตัวของผู้ชายคนนี้ที่มีเนาะแต่ที่พี่ไม่โอเคคือพี่ไม่ชอบที่เขาใส่เรื่องนี้มามันตลกเนาะว่าทำไมถึงพี่ไม่ชอบใส่มาก็ดีจะได้บอกคนอื่นใช่ปะแต่พี่แค่มองว่าโอเคเขาในมุมของคนทำจะมองว่าซีรีส์มันจะออกไปแล้วมันก็อาจจะมีคนเห็นมากมายมีทั้งเพศหลายๆเพศที่เห็นอาจจะเป็นเมสเซจหนึ่งที่บอกทางผู้หญิงว่าให้คุณรักษาสิทธิ์ของตัวเองคุณต้องปกป้องในความเป็นตัวเองคุณต้องกล้าที่ speak out ออกไปอีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการที่บอกว่าถ้าผู้ชายให้ดูผู้ชายจะได้ไม่ทำแบบนี้อีกแต่ความรู้สึกของเราคือ harassment มันเกิดได้กับทุกคนผู้หญิงก็เป็นนะครับไม่ใช่ผู้ชายการที่คุณใส่แบบนี้เข้ามาแล้วคุณเน้นไปที่ผู้ชายกับเรื่องของน้องผู้หญิงเรารู้สึกว่า target ของซีรีส์มันต้องการ target ไหนกันแน่อันนี้เราแค่งงเฉยๆคือสำหรับเรามองว่าซีรีส์ Y มันไม่ใช่เป็น target ที่ผู้ชายแท้ๆส่วนใหญ่จะมาดูอยู่แล้วแล้วคุณใส่ message นี้ออกมามันไวรัลก็ยากมันจะไปถึงคนที่คุณต้องการสื่อหรือผู้ชายที่ต้องยากผู้หญิงเรารู้สึกว่าเขา speak out เรื่องนี้อยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องนี้ก็ได้แล้วพอใส่ลงมามันทำให้บทในความเป็นความต่อเนื่องของบทมันดูตลกคือมันใส่ลงมาเพื่อที่ยังดีมันเชื่อมอีกเรื่องนึงคือเชื่อมที่เหมือนกับตัวพายเขารู้สึกว่าพายเก่งจังเลยพายเธอเก่งมากแล้วนะที่เธอกล้าพูดออกไปคือจริงๆเธอเป็นพนักงานที่เก่งมากเลยเธอเป็นเพื่อนที่เก่งมากเลยให้ตัวของบะหมี่เป็นคนเหมือนกับว่าเชียร์อัพเพื่อนให้เพื่อนมีความมั่นใจมากขึ้นว่าเธอเก่งจริงๆแบบว่าเธอเก่งกว่าคนอื่นจริงๆตอนที่ฉันดูกล้องอยู่ฉันรู้เลยว่าเธอเก่งมากๆเธอเป็นคนที่องค์กรต้องการอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าฉากแบบนั้นมันสามารถที่จะพลิกไปในเรื่องของการที่ว่าเขาสังเกตเห็นความไม่มั่นใจของตัวของพายก็ได้แล้วให้บะหมี่เป็นคนพูดว่าจริงๆแล้วเธอเก่งกว่าที่เธอคิดเยอะเธอไม่ต้องกลัวเรื่องนี้ไปก่อนแล้วว่ามันก็จะมีน้ำหนักกว่าการที่ต้องมานั่งใส่ฉากแบบนี้ลงมาแล้วถ้าเหมือนว่าเป็นการเน้นย้ำเป็นการเน้นย้ำว่ามีแบบนี้อยู่เป็นการเน้นย้ำว่ามีความ harassment แบบนี้อยู่เป็นการเน้นย้ำว่ามี harassment ในองค์กรอยู่ซึ่งเรารู้สึกว่ายิ่งเน้นย้ำเหมือนกับเรายิ่งบอกชื่อคนร้ายยิ่งเน้นย้ำมันยิ่งมียิ่งเน้นย้ำมันยิ่งเกิดบางทีเรื่องบางเรื่องครับมันไม่ต้องพูดแบบนั้นหรือพูดในเชิงอื่นหรือพูดในจุดที่มันเหมาะสมกว่าก็ได้มันไม่จำเป็นต้องแบบใส่แมสเซจทุกแมสเซจเข้ามาในสื่อหนึ่งครับเวลาที่เราใส่อะไรมากๆไปในสื่อหนึ่งมันไม่ใช่มันไปถึงนะครับผมแต่มันทำให้สื่อหรือภาพรวมของซีรีส์มันเป็นแผลแล้วมันไม่สวยสำหรับพี่มองแบบนั้นนะคือมันดีที่ใส่เข้ามาในจุดประสงค์แต่การที่ใส่เข้ามาในซีรีส์ที่ไม่เหมาะสมมันเหมือนดูผิดที่ผิดทางพี่รู้สึกแค่นั้นเอง
มันไม่จำเป็นต้องใส่ในบริบทเรื่องนี้ก็ได้เพราะเราไม่จำเป็นต้องยัดทุกแม่เสร็จออกไปมันเหมือนกับว่าสมมติว่าเราต้องการให้องค์กรเรารักโลกเราต้องการให้องค์กรเรามีสีเขียวในโลโก้เราต้องการให้รู้สึกว่าเรามีความเป็นธุรกิจในนั้นเราต้องคือบางทีเราต้องการหลายอย่างเกินไปเรายัดทุกอย่างลงมาบางทีมันรู้สึกว่ามันเละครับมันเหมือนกับสีที่คุณใส่มาหลายอย่างกันไปแล้วมันทำให้ซีรีส์มันทำให้ทุกอย่างมันดูเละขึ้นซึ่งรู้สึกว่าซีรีส์1 ตอนน่ะธีมหลักของ EP เนี่ยมันคือการพูดอยู่แล้วว่าจะพูดเรื่องของการที่เด็กฝึกงานน่ะเป็นเด็กใหม่ทุกคนมีความผิดได้ทุกคนเรียนรู้ได้ทุกเมื่อทำความผิดต้องบอกแล้วว่าแค่นี้ก็ธีมใหญ่พอแล้วนะแล้วยังมีไซส์สตอรี่ของเรื่องไรอันกับพี่เจนอีกที่รู้สึกว่ามีความสัมพันธ์ที่มันเริ่มดีต่อกันพี่เจนเริ่มรู้สึกว่าอยากใกล้ไรอันมากขึ้นจังหวะโบ๊ะบ้าในห้องที่แบบโอ้มันหวานมากมันแบบมันมีความอะไรหน่อยๆรู้สึกว่า2 คนนี้มันมีเคมีที่เริ่มดีต่อกันแล้วนะแล้วว่าแค่เนี้ยไซส์สตอรี่มันเยอะมากแล้วมันไม่จำเป็นต้องใส่บะหมี่กับตัวของพายเข้ามาอีกในฉากที่โดนน้ำสาดแล้วว่าอันนี้มันเยอะเกินไปสำหรับแค่นั้นเองที่ไม่ชอบคือตรงนี้แต่ไม่ได้ไม่ชอบเพราะจุดประสงค์ที่เขาใส่ลงมานะเขาหวังดีแหละเขาอยากจะให้มันมีสิ่งที่อยากจะสื่อสารออกไปแต่ให้เราสึกว่าอีการสื่อสารเนี่ยมันถึงคนดูจริงหรือเปล่ามันให้อะไรที่มันเป็นแบบเขาเรียกนะเป็นเหมือนไม่ใช่มัน enhance ให้มันทุกคนมันอยากมันเข้าใจหรือมันทำให้เรียนรู้เรื่องนี้มากขึ้นหรือเปล่าเรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงจุดได้ขนาดนั้นเพราะว่าถ้ามันไปถึงกลุ่มคนดูแล้วกลุ่มคนดูส่วนใหญ่น่าจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วถึงไม่รู้เรื่องนี้เราสึกว่าเขาก็ speak out หรือเขาไม่โอเคกับเรื่องนี้อยู่แล้วแค่นั้นเองถ้ามันจะไปเน้นมันควรไปเน้นเฉยๆว่าจริงๆแล้วว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะพูดนะคุณมีสิทธิ์ที่จะบอกมาไม่จำเป็นต้องเก็บเอาไว้ซึ่งมันก็ไม่ใช่ธีมของเรื่องนี้มันก็อีกเรื่องนึงเราเลยมองว่ามันไม่เหมาะละกันที่มันอยู่ผิดที่ผิดทางไปหน่อยสำหรับเรามันเหมือนแค่ต้องการจะยัดลงมาใส่ทั้งนี้จริงไม่จำเป็นต้องใส่บทแบบนี้เข้ามาในซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้ประมาณนี้ความเห็นของพี่นะคนอื่นจะมองว่าเหมาะสมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้มองไม่ผิดกันอยู่แล้วจริงเพราะพี่เชื่อว่าจุดประสงค์มันหวังดีมันดีอยู่แล้วแต่แค่พี่มองถึงเรื่องของความสนุกหรือความร้อยเรียงของตัวบทเราว่ามันโดดไปนิดนึงมันกระโดดมันเหมือนกับแบบมันไม่ค่อยกลืนไปกับความเป็นเรื่องมันไม่ได้แทรกมาแบบเบาๆแต่มันคือเหมือนตั้งใจโยนลงมาแต่เรารู้สึกว่ามันเยอะไปโอเคครับงั้นก็ประมาณนี้ครับผมกับ EP นี้นะครับฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหมเทรนนี EP ที่4เดี๋ยวติดตามสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าพี่แฮมผ่าตัดหัวไหล่ EP อันนี้ทีนี้ตั้งใจว่าจะมาช้าแต่จริงๆก็พอมาเอากล้องมาด้วยมาต่างประเทศก็เลยเร็วนะฮะแต่คิดหน้าพูดเลยว่าช้าแน่นอนเพราะว่าพี่แฮมผ่าตัดหัวไหล่พี่ไม่แน่ใจว่าพี่จะอัดรีแอคชั่นได้มากน้อยแค่ไหนหรือพี่จะแบบต้องพักฟื้นมากน้อยแค่ไหนเพราะมาหัวไหล่เอ็นฉีกขาดนะฮะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือพี่ไม่รู้เลยว่าพี่จะดีเลย์ออกไปอีกกี่วันประมาณไม่ได้แต่พูดแล้วกันว่า EP หน้าดีเลย์แน่นอนอาจจะไปยาวถึง EP 6เลยก็ได้เป็นลากไปชนกันเลยก็ได้ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับผมแล้วก็รอสุขภาพต้องมาก่อนแล้วเขาจะรีบกลับมาแน่นอนก็หวังว่าทุกคนจะติดตามกันต่อไปแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย